คุณพูดแบรนด์พวกนี้ผิดหรือเปล่าลองไปดูกันว่ามีแบรนด์อะไรบ้างไปดูกันเลย McDonald's McDonald's KFC ตัวย่อของ Kentucky Fried Chicken KFC Nike Nike หรือบางประเทศพูดว่า Nike เหมือนชื่อคน Mike แต่เป็น Nike นะคะแต่ถ้าที่อเมริกาเขาจะพูดว่า Nike Reeboks Adidas พอเคยได้ยินว่า Adidas แต่ว่าที่อเมริกาเขาจะชอบออกเสียงว่า Adidas นะคะ Uber Grab ทุกวันนี้พ่อพาวนะคะอายุเยอะแล้วนะคะแต่เขาชอบบอกว่าสมมติว่าอยากจะสั่ง Grab อาหาร Grab เขาจะบอก Do you want to grab something Grab หมายถึงว่าให้ order in นะคะก็คือให้สั่งอาหารเข้ามาเขาบอก Do you want to grab something Do you want to grab You want to order Grab Burberry Tommy Hilfiger ยากเหมือนกันนะคะทุกคน Hilfiger Levi's Converse Coach อันนี้ต้องระวังนะทุกคนพอเคยได้ยินคนพูดว่า couch จะเป็นที่นั่งนะอันนี้คือ coach Michael Kors Hollister นะคะแล้วสุดท้าย Abercrombie and Fitch หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะทุกคนแล้วถ้าไปช้อปปิ้งก็อย่าลืมนึกถึงพาวล่ะโอเคทุกคนเจอกันเอฟหน้าค่ะบ๊ายบาย